วัสดีจ้าพี่น้องปองปายมือนี่กับมาพอกับแม่กิบอีกแล้วจ้ามือนี่กับสภามากินยำทะเลจ้ะถุงแบบไงเลยจ้ะว้าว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 ก็จะมีแซลมอนมีกุ้งสดแล้วก็ปลาหมึกจ้ะแล้วก็ปูอัดโอ้โหจวดจาดฟาดบึ้มมากเลยจ้าพี่น้องเป็นตาแสบคักจ้าโอ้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 เฮียอุ้ยซิมกันโอ้โหจวดก็จะมีขนมเส้นด้วยจ้ะผักก็จะมีอันผักบุ้งแล้วก็ถั่วฝักยาวแซ่บคักจ้าพี่น้องเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยจ้ะสุดยอดเลยจ้ะมาจ้ามากินกันเลยนำเลยจ้ะคำแรกขอแซลมอนขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะแซ่บไปไม่อีกใส่ทั้งมือใส่ทั้งสอดแซลมอนจ้ะเพิ่นแถมวาซาบิมานำจ้ะบ่กล้ากินจ้ะมันขึ้นสมองแซลมอนแซลมอนมีแต่ชิ้นนี้ไงกุ้งแซ่บแซลมอนมึงตีละจ้ะตอนบางเงินกว่าหวานเป็นหวานอ้ำกันเลยสุดยอดได้แบบหลายเลยจ้ะคุณน่ะแซลมอนสิ้นแบบไงเลยจ้ะคุ้มมา
แสบจวดจัดปลาหมึกกุ้งสดแซ่บอีหลีบ่ได้แซ่บเล่นๆเด้อจ้าพุ่นนะแซลมอนปลาหมึกแล้วก็กุ้งจ้ะปลาหมึกแล้วก็กุ้งยังใส่อีกแซลมอนเสร็จละแซลมอนถั่วมาจ้ะตามด้วยกุ้งพุ่นนะเมื่อกี้แซลมอนสดน้ำจ้ะผักยกแก้เผ็ดจ้ะเส้นผมเครื่องเดี๋ยวนะไว้ทางนี้ซะจับไปต่อกันเลยจ้ะฝากพี่น้องกดติดตามในช่องแม่กิฟให้แน่เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้แม่กิฟเฮ็ดคลิปต่อไปจ้ะเดี๋ยวไลฟ์ครับ
กินผู้เดียวกับแซ่บจ้ะเนื้อหมักของชอบแซ่บจ้ะแซ่บจนยำปากเจ้าของแซ่บมันกินแบบนี้แซ่บแซลมอนหวานค่ะจ้ะหวานอร่อยมากแซ่บมาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้ะเดี๋ยวมาจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้าแซ่บจ้ะปลาหมึกย่างแก้วขวบมาแบบเนี่ยแซลมอนหวานมะเขือเทศหมึก
มืดแล้วจ้ะชนน้ำปิดไทยก่อนชนแก้วจิ้มแล้วจ้ะขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่กิมในเด้อจ้าที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อได้รับชมคลิปต่อๆไปจ้าเป็นกำลังใจให้แม่กิมเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย